ถ้าคุณฝันว่าถูกงูรัดความฝันนี้อาจดูน่ากลัวแต่ตามตำราไทยโบราณและความเชื่อของคนจำนวนมากนี่ไม่ใช่ฝันร้ายแต่มันคือสัญญาณของแรงดึงดูดบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่าที่คุณคิดคนโสดฝันนี้อาจจะหมายถึงการพบเนื้อคู่ที่จะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวงูที่รัดรอบขาในฝันเปรียบเหมือนโชคชะตาที่ดึงดูดคนคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตส่วนคนมีคู่อาจต้องระวังความสัมพันธ์ที่กำลังแน่นเกินไปจนอาจจะกลายเป็นการผูกมัดโดยไม่รู้ตัวความฝันไม่ใช่แค่ภาพในหัวหากคุณเชื่อในพลังของฝันบางครั้งมันคือคำทำนายจากจิตใต้สำนึกที่รอให้คุณตีความให้ลึกกว่าที่เคย